แบ่งน้องหน่อยพี่สายฟ้าแบ่งน้องเลยแบ่งให้หน่อยมาแม่แบ่งให้แม่แบ่งให้ แบ่งให้หน่อยแบ่งให้หน่อยแบ่งให้หน่อยโอ้โหพี่สายฟ้ามันใช่ไหมเนี่ยอร่อยไหมคนใหญ่ๆหน่อยได้ใหญ่ๆไหมนี่ใหญ่ๆเยอะ